สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่กูประดิษฐ์ชาแนลกันอีกครั้งนะครับกูประดิษฐ์ชาแนลพบกับผมนายแมนกูประดิษฐ์กันอีกเช่นเคยนะครับในวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของแรงสั่นสะเทือนนะครับแรงสั่นสะเทือนในเครื่อง 3D printer นะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันอยู่2ปัจจัยใหญ่ๆนะครับปัจจัยแรกก็คือปัจจัยทางด้านแมคานิกนั่นเองนะครับซึ่งแมคานิกก็คือในส่วนของระบบโครงสร้างแล้วก็ระบบการขับเคลื่อนนั่นเองนะครับในปัจจัยที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับถามว่าระบบอิเล็กทรอนิกส์มีอะไรที่ทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนได้บ้างนะครับก็คือตัวอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นสเตปมอเตอร์นะครับแล้วก็พัดลมนะครับที่สามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนได้นั่นเองนะครับซึ่งนะครับคราวที่แล้วนะครับผมก็ได้รายงานผลการใช้เจ้าตัว TL Smooth นะครับหรือว่าเจ้าตัว Diode Reverse Protection ไปนะครับก็หลังจากที่ผมใช้แล้วนั้นเนี่ยนะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ามันก็ยังคงมีรอยอยู่นั่นเองนะครับต่อมานะครับก็ได้มีท่านผู้ชมท่านหนึ่งนะครับชื่อว่าคุณเกซิมิกี้นะครับถ้าผมอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับเขาได้แสดงความคิดเห็นมานะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ในที่นี้นะครับคุณเกซมิกี้นะครับได้อธิบายมาว่านะครับอาการลิงยิ่งนะครับปกติเกิดจากแรงเหวี่ยงของหัวฉีดนั่นเองนะครับจึงมักเห็นรอยนี้บริเวณมุมนะครับวิธีแก้ไขคือปริ้นงานให้ช้าลงนะครับหรือลดความเร่งในเฟิร์มแวร์ลงซึ่งการลดความเร่งในเฟิร์มแวร์นะครับก็คือเจ้าตัวค่า acceleration นั่นเองนะครับถ้าผมอ่านผิดผมขออภัยนะครับหรือลดน้ำหนักบริเวณตรงหัวฉีดลงนั่นเองนะครับก็คือถ้าเป็นระบบหัวฉีดที่เป็นแบบ direct นะครับมันจะหนักแต่ถ้าใช้เป็นระบบที่เป็นหัวฉีดแบบโบเดนนั้นเนี่ยนะครับน้ำหนักตรงหัวฉีดมันจะเบาลงนั่นเองนะครับปัญหาคือบอร์ดที่ใช้เจ้าตัว DRV8825 นั้นเนี่ยนะครับมักจะมีการกระตุกเมื่อปริ้นช้านะครับเจ้า TL Smooth จึงมาช่วยในจุดนี้ครับนะครับอันนี้คือคำอธิบายของคุณเกซิมิกี้นะครับต่อมาคุณเกซิมิกี้ได้ทำการแปะลิงก์ YouTube ให้เราดู1ลิงก์นะครับในที่นี้ผมก็ได้ดูแล้วนะครับก็เห็นว่าเป็นอะไรที่น่าส Hey นใจ there, แล้วก็ Mary. I'm gonna น่าจะนำ examine มา this บอกกball. ล่าวกันนะครับThey claim ใน that ที่นี้ this นะครับ ball can actually ใน make ค the ลิป prints YouTube ค look ลิปนี้ better นะค if รับ you're เป็น running channel ของคุณ the Mega Making 825 นะครับ stepper driver. ได้ So ทำการท we'll ดลอง be นะครับเจ้า investigating ตั the ว clamps of. Diode So Reverse let's get Protection นะครับห started. รือว่าเจ้าตัว TL Smooth นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับเราจะขอข้ามไปดูนะครับในที่นี้นะครับเจ้าตัว Step Motor นะครับที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็จะมี Step Motor อยู่ด้วยกัน3ตัวนะครับปลายของตัว Step Motor นั้นเนี่ยนะครับก็จะทำการผูกหรือรัดด้วยเคเบิลไทนั่นเองนะครับเพื่อสังเกตการสั่นสะเทือนนะครับตอนนี้นะครับจะมีมอเตอร์1ใน3ตัวนี้นะครับก็คือตัวนี้นะครับเชื่อมต่อกับตัวบอร์ด TL Smooth อยู่นั่นเองนะครับแต่อีก2ตัวนะครับจะไม่ทำการเชื่อมต่อนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันที่ปลายของตัวเคเบิลไทกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับในที่นี้ผมจะขยายหน้าจอให้ใหญ่นะครับให้ทุกท่านได้ดูนะครับถ้าสังเกตนะครับตัวที่ไม่ Yes. ต่อเจ้าตัว Can TL you see Smooth นั้น that? เนี่ยนะครับตัวสเต็ปมอเตอร์นะครับเขาก็จะเดินแบบสั่นอย่างนี้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นตัวที่ใช้ตัวบอร์ด TL Smooth นะครับ Maybe เขาก็จะเดิน you ได้ can. Okay, ค่อน let's ข้าง try นิ่ง again. นะครับถ้าสังเกตดูนะ As ครับ you can see, อาการสั่นก็จะ the น้อยลงหรือบางลงนะครับในที่นี้นะครับผมก็ยกตัวอย่างนะครับจากคลิปที่คุณเกซิมิกี้ให้นะครับเป็นคลิปของคุณเมกาเมกกิ้งนั่นเองนะครับก็ต้องขอขอบคุณไว้ด้วยแต่ถ้าไม่ชอบใจอย่างไรหรือว่าจะให้ลบก็บอกได้นะครับอันนี้ผมก็เป็นคลิปที่ทางคุณเกซิมิกี้แนะนำให้มานะครับในที่นี้ผมก็ได้ขอบคุณเกซิมิกี้ไปนะครับและในที่นี้ผมก็ได้บอกว่านะครับชื่ออ่านว่าอย่างไรสะกดอย่างไรสะกดให้ดูหน่อยนะครับเพราะว่าในการทำคลิปนั้นเนี่ยผมอาจจะต้องอ้างอิงชื่อผมกลัวว่าชื่ออาจจะผิดนั่นเองนะครับในที่นี้ผมก็ต้องขอขอบคุณมากสำหรับคำแนะนำนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับที่ทำให้ตัวผมเองได้เข้าใจว่ามันใช้เอาไว้ทำอะไรนั่นเองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในงานที่ผมปริ้นจริงนั้นเนี่ยนะครับเป็นชิ้นเล็กๆมันก็อาจจะยังเห็นภาพได้ไม่เท่าไหร่นั่นเองนะครับในในความคิดเห็นนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณเกซิมิกี้เอาไว้ณที่นี้ด้วยนั่นเองนะครับ
ก็เป็นการอธิบายนะครับว่าเจ้าตัว TL Smooth มีเอาไว้ทำไมนั่นเองนะครับผมก็ยังไม่ได้ลองแบบคุณ Mega Making นะครับเดี๋ยวก็ถ้ามีเวลาได้ลองแล้วนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวก็จะมาบอกกล่าวกันนั่นเองนะครับในที่นี้นะครับเรามาคุยถึงเรื่องแรงสั่นสะเทือนกันต่อนะครับแรงสั่นสะเทือนนั้นเนี่ยนะครับในระบบแมคานิกนะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องเขาเรียกว่าเราจำเป็นที่จะต้องตั้งศูนย์นะครับในระบบแกน x แกน y แกน z นะครับถามว่าตั้งศูนย์คือยังไงนะครับตั้งศูนย์ก็คือการเคลื่อนที่ให้ได้เรียบให้ได้เนียนนะไม่มีการสะดุดมากที่สุดนั่นเองนะครับแล้วก็ทำการยึดน็อตอะไรให้แน่นหนานั่นเองนะครับในส่วนเครื่องของผมนั้นเนี่ยนะครับในส่วนของแกน x แกน y นั้นเนี่ยมันก็ตั้งศูนย์อยู่แล้วเป็นปกตินะครับแต่ถ้าท่านได้สังเกตนั้นเนี่ยนะครับในตัวส่วนของแกน z นั้นเนี่ยของผมไม่มีการตั้งศูนย์นะครับที่ตัว lead screw นะครับเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับในที่นี้ผมขอนะครับอธิบายถึงเรื่องของการสั่นสะเทือนนะครับของตัวระบบแมคานิกกันก่อนนะครับก่อนที่จะไปพวกตัวอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับผมขอเอาตัวอุปกรณ์ไฟฟ้าไปข้างหลังก่อนนะครับตัวนี้คือ lead screw นะครับตัว lead screw ตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นเครื่องของท่านใดนะครับที่เป็นเครื่องที่สร้างเองนั้นเนี่ยนะครับอาจจะพบเจอหรือมักเจอปัญหาอยู่บ่อยๆนะครับสำหรับคนที่สร้างเองนะครับในที่นี้ผมขอยกเคสตัวอย่างของผมให้ฟังนะครับก็คือแกน Z นะครับผมทำการยึดสเต็ปมอเตอร์อยู่ด้านบนนะครับส่วนด้านล่างนะครับผมก็จะปล่อยเอาไว้แบบนี้นะครับพอเวลาที่ตัวสเต็ปมอเตอร์หมุนนะครับถ้าผมไม่มีการยึดตรงนี้เอาไว้ให้เป็นจุดหมุนนะครับให้เป็นศูนย์ให้เป็นเซนเตอร์นั้นเนี่ยนะครับผลที่ตามมานะครับเขาก็จะเกิดอาการแกว่งเป็นลักษณะวงกลมนะครับในกรณีที่มีการหมุนนั่นเองนะครับก็คือว่าด้านล่างไม่ยอมยึดนะครับหรือว่ายึดไม่ดีมีแกลบมีช่องว่างนะครับหรือว่าการติดตั้งเจ้าตัว lead screw ที่ไม่ตรงนั่นเองนะครับไม่ได้ศูนย์ผลที่ตามมานะครับก็จะให้งานที่เราปริ้นนั้นเนี่ยนะครับมีปัญหาได้มีปัญหายังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในที่นี้นะครับผมจะเปิดรูปภาพให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับรูปภาพในที่นี้นะครับเดี๋ยวผมขอเปิดย้อนกลับไปสักหน่อยอยู่ไหนรูปมังกรนะครับจะเป็นรูปมังกรเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับรูปภาพเยอะมากนะครับเจอแล้วนะครับให้สังเกตที่รูปมังกรตรงนี้นะครับก็สังเกตนะครับถ้าเราติดตั้งแกน Z นะครับหรือหลีดสกรูนั้นเนี่ยไม่ตรงนะครับหรือไม่ได้ศูนย์นั้นเนี่ยนะครับต่อให้มีตัวยึดก็แล้วแต่นะครับผลที่ตามมานะครับถ้าสังเกตเห็นซัพพอร์ตนะครับซัพพอร์ตผมจะเลื้อยเป็นงูเลยนะครับซัพพอร์ตของผมจะไม่ตั้งเป็นเส้นตรงนั่นเองนะครับอันนี้เกิดมาจากปัญหานะครับในตัวของลีดสกรูนั้นเนี่ยนะครับที่ตั้งไม่ตรงนะครับหรือว่าอาจจะเป็นในกรณีของแกน Z โคดก็เป็นได้นั่นเองนะครับผลที่ตามมาก็จะทำให้เกิดปัญหาแบบนี้นั่นเองนะครับถ้าสังเกตเห็นรูปนี้นะครับจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับก็จะเป็นคลื่นเลยนะครับอันนี้จะเป็นในลักษณะของเจ้าตัวมังกรนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในส่วนของเรื่องแมคานิกนั้นเนี่ยนะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องตั้งศูนย์ให้ดีนั่นเองนะครับถ้าให้ผมยกตัวอย่างนะครับผมก็จะทำการยกตัวอย่างในลักษณะของเครื่อง Pulsar i3 นะครับที่มีจุดยึดหรือว่าจุดหมุนนั่นเองนะครับในที่นี้ผมก็จะเข้าไปในส่วนของดูก่อนนะครับเข้าไปในส่วนของอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็พิมพ์นะครับพิมพ์เข้าไปนะครับว่า Pulsar i3 นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับคีย์บอร์ดไม่ใช่เฟิร์มแวร์นะลูกเป็นเครื่องอย่างเดียวนะครับในที่นี้นะครับเราเข้าไปดูในเว็บเขาเลยนะครับ Original Pulsar i3 นะครับถ้าให้สังเกตกันให้ดีๆนะครับในตัว lead screw นะครับ lead screw ของเขาเนี่ยเป็นตัวเดียวกับตัว step motor เลยนะครับแล้วก็จะมีตัวยึดที่เป็นจุดหมุนนะครับอยู่ตรงด้านปลายนะครับผลทำให้นะครับแกนเขาเนี่ยนะครับโอกาสที่จะเหวี่ยงหนีศูนย์นั้นเนี่ยน้อยมากนั่นเองนะครับก็จะไม่เหมือนกับของที่ผมทำนะครับเพราะว่าของที่ผมทำนั้นเนี่ยนะครับจุดยึดตรงปลายไม่มีนั่นเองนะครับแล้วตัวสเต็ปมอเตอร์ของผมนั้นเนี่ยก็จะเป็นตัวที่
หันลงด้านล่างนะครับสเต็ปมอเตอร์อยู่บนแล้วก็ตัวแกนหันลงด้านล่างเพราะฉะนั้นการแกว่งนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดขึ้นได้เยอะนั่นเองนะครับถ้าท่านใดที่ทำเครื่องแล้วเจอปัญหานี้อยู่นะครับก็ให้พยายามหาจุดเซนเตอร์นะครับในการยึดตัวแกนลีดสกรูให้ดีนั่นเองนะครับเพื่อที่จะได้ไม่เกิดปัญหาเช่นเดียวกับผมนะครับอย่างรูปที่ผมได้แนะนำให้ดูกันไปนั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าเกิดปัญหานั้นมากๆแล้วนั้นเนี่ยนะครับผลที่ตามมาจะเกิดอะไรขึ้นนะครับซึ่งตัวนี้นะครับน็อตตัวนี้นะครับเป็นตัวพลาสติกเดอร์ลินนะครับเป็นเทอร์โมพลาสติกชนิดหนึ่งนะครับถ้าเป็นน็อตส่วนใหญ่ที่ขายกันทั่วไปนะครับถ้าเป็นลีดสกรูก็อาจจะเป็นน็อตทองเหลืองนะครับผลที่ตามมานะครับเขาก็จะกินเนื้อด้านในน็อตได้นั่นเองนะครับพอกินเนื้อด้านในน็อตได้เสร็จแล้วนะครับหลังจากที่มันไม่ได้สูตรแล้วนั้นเนี่ยนะครับผลที่ตามมานะครับอาจจะทำให้เกิดอาการแบ็กแลชหรือว่าเกิดอาการโยกได้นะครับของตัวลีดสกรูนั่นเองนะครับในที่นี้นะครับผมจะพยายามจับเจ้าตัวนี้ไว้ให้นิ่งๆแล้วก็สังเกตตัวลีดสกรูให้ดีนะครับเขาจะขยับที่รูน็อตได้นั่นเองนะครับตัวน็อตอยู่นิ่งๆแต่ลีดสกรูขยับได้นั่นเองนะครับอันนี้เกิดจากการเสียดสีนะครับเพราะว่าติดตั้งผิดพลาดพอนานๆเข้านะครับมันก็จะเกิดอาการกินเนื้อของตัวน็อตเข้าไปเรื่อยๆนะครับผลที่ตามมานะครับก็อาจจะเกิดแบ็กแลชและก็อาจจะเกิดการสั่นคลอนของตัวการเคลื่อนที่ในแนวแกน Z ได้นั่นเองนะครับในเรื่องแมคานิกหมดไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จำเป็นที่ต้องตั้งศูนย์ให้ดีนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วมักจะเกิดกับเครื่องที่สร้างเองนะครับแล้วก็เกิดขึ้นในแนวแกน Z นั่นเองนะครับต่อมานะครับมาในส่วนเรื่องของระบบอิเล็กทรอนิกส์กันบ้างนะครับระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับตัวที่ทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนในเครื่อง 3D printer หลักๆนั้นเนี่ยนะครับก็คือตัวสเต็ปมอเตอร์นั่นเองนะครับตัวสเต็ปมอเตอร์ในแนวแกน X แล้วก็แกน Y นะครับ2ตัวนี้นั่นเองนะครับที่ทำให้เกิดการสั่นสะเทือนได้นะครับในเครื่อง 3D printer นะครับรวมไปถึงเจ้าตัวสเต็ปมอเตอร์ extruder ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตทานน้ำก่อนนะครับนะครับก็ตัวสเต็ปมอเตอร์นั้นเนี่ยนะครับก็เขาสามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาเป็นตัวกำเนิดการเคลื่อนที่นั่นเองนะครับแต่การเคลื่อนที่ตรงนี้นะครับมันก็จะประสานกับแมคานิกไปด้วยนะครับเพราะว่าแมคานิกเป็นรางเป็นตัวเคลื่อนที่นะครับพอเวลาเขามีน้ำหนักอยู่ที่ตัวรางนะครับหรือว่าตัวระบบการเคลื่อนที่ของเขานั้นเนี่ยนะครับพอเวลาเขาหมุนด้วยแรงเริ่มต้นนะครับเขาก็จำเป็นที่จะต้องใช้ทอร์กที่สูงนั่นเองนะครับพอเขาใช้แรงบิดแรงดึงที่สูงนะครับมันก็จะเกิดแรงกระชากขึ้นมานั่นเองนะครับก็ผลทำให้เกิดการสั่นสะเทือนของเครื่องเรานั่นเองนะครับก็จะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าอุปกรณ์ anti vibration นะครับสำหรับตัวสเต็ปมอเตอร์นะครับNEMA 17ก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับก็คือจะเป็นโลหะ2ข้างนะครับตรงกลางจะเป็นยางนะครับเพื่อเอาไว้ทำการลดแรงสั่นสะเทือนนะครับให้กับตัวเครื่อง 3D printer แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเขาก็จะทำเป็นการลดเขาเรียกว่าเสียงนะครับจากตัวสเต็ปมอเตอร์นั้นเนี่ยนะครับไม่ให้ถ่ายโอนไปยังตัวระบบโครงสร้างนั่นเองนะครับซึ่งถ้าท่านใดเป็นเครื่องที่สร้างเองหรือว่าเครื่องที่เป็นอลูมิเนียมโปรไฟล์นั้นเนี่ยนะครับถ้าใช้ตัวสเต็ปมอเตอร์แบบนี้นะครับพวกไกสารหรือพวกสเต็ปมอเตอร์ที่ไม่ได้เป็นแบบเสียงเบานะครับเขาเรียกว่าโลน้อยนะครับเสียงจากตัวสเต็ปมอเตอร์นะครับก็จะเดินทางผ่านยังตัวโครงสร้างแล้วก็กระจายออกไปสู่ด้านนอกนะครับเสียงก็จะอีดอืดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเสียงมันจะดังมากแต่ถ้าเรานะครับลองติดตั้งเจ้าตัว anti vibration ตัวนี้เข้าไปนั้นเนี่ยนะครับผลที่ตามมานะครับคือเสียงก็จะเบาลงนั่นเองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับจากอันนี้เป็นประสบการณ์ของผมนะครับถ้าท่านใดเคยเห็นเครื่องผมนั้นเนี่ยนะครับแกน X ก็จะมีสเต็ปมอเตอร์2ตัวนะครับถ้าเห็นแกน Y ก็จะมีสเต็ปมอเตอร์2ตัวนั่นเองนะครับในเวลาที่ผมนะครับก็คือผมเหมือนเอาสเต็ปมอเตอร์อีกตัวหนึ่งนะครับมาแทนตัวลูกปืนนั่นเองนะครับก็เมื่อก่อนนี้นะครับผมแค่มีแนวความคิดของผมเองนะครับจากการทดลองนะครับก็คือเหมือนกับว่าตัว
พอเวลาปริ้นงานนะครับตัวสเต็ปมอเตอร์มันชอบเหมือนกับว่าพอเวลาปริ้นงานแล้วนั้นเนี่ยนะครับมันเกิดอาการงานเลื่อนสเต็ปนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับผมก็เลยคิดว่าเกิดจากตัวลูกปืนมันวิ่งฟรีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับผมก็เลยตัดสินใจว่าใช้เป็นสเต็ปมอเตอร์ติดไปฝั่งอีกตัวหนึ่งเลยนะครับเพื่อไม่ให้เกิดอาการลื่นหรือกระชากหรือลูดได้นั่นเองนะครับแต่ผลจริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเพราะว่าต่อให้เราใช้2ตัวนะครับถ้าอาการเกิดเลื่อนสเต็ปนั้นเนี่ยนะครับมันก็ยังคงเกิดอาการเลื่อนสเต็ปได้อยู่นั่นเองนะครับเดี๋ยวเอาไว้ตอนหลังนะครับผมจะมาบอกว่ามันเกิดเลื่อนสเต็ปเพราะอะไรนะครับแต่ในที่นี้นะครับในคลิปนี้เราคุยกันถึงเรื่องแรงสั่นสะเทือนก่อนนะครับคราวนี้นะครับก็ผมก็เลยติดตั้งไปแล้ว2ตัวนะครับหลังจากนั้นก็ได้เจ้าตัวนี้มานะครับเจ้าตัว anti vibration ของตัว NIMA 17นะครับก็ได้ทำการติดตั้งไปทั้ง2ด้านเลยนั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับได้ทำการทดลองงานที่ปริ้นนะครับจากตัว anti vibration นะครับผมก็ได้ลองว่าลองฝั่งเดียวดูซิเป็นยังไงนะครับลอง2ฝั่งเป็นยังไงนะครับผลสรุปว่านะครับก็การใช้ anti vibration เพียงฝั่งเดียวนั้นเนี่ยนะครับดีกว่านั่นเองนะครับเพราะว่าการใช้เจ้าตัว anti vibration 2ข้างนะครับถ้าตัวสเต็ปมอเตอร์นะครับเกิดแรงกระชากนะครับแรงกระชากตรงนี้นะครับเขาก็จะกระชากเจ้าตัวสเต็ปมอเตอร์ฝั่งนี้ด้วยนะครับถ้าตัวสเต็ปมอเตอร์ฝั่งนี้ยึดอยู่กับแกนเหล็กธรรมดานะครับเขาก็จะไม่เคลื่อนที่ตามนะครับแต่ถ้าเขายึดอยู่กับเจ้าตัว anti vibration นะครับเขาก็จะเคลื่อนที่ตามนั่นเองนะครับสมมุตินะครับเกิดแรงกระชากนะครับเขาก็จะเคลื่อนไปแบบนี้แล้วก็กลับมานั่นเองนะครับแต่ถ้าใช้เป็นในกรณีแบบตัวเดียวนั้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดแรงกระชากตัวนี้จะกระชากแค่ตัวเดียวนะครับผลที่ตามมานะครับคือการทำให้ตัวชิ้นงานของเรานั้นเนี่ยนะครับเกิดรอยได้น้อยลงนะครับแต่ถ้าใช้2ตัวนั้นเนี่ยนะครับจะเกิดรอยเล็กๆนะครับที่เล็กมากแต่ตามองเห็นนะครับก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับตาเห็นได้อย่างชัดเจนแต่ถามว่ามันใหญ่มากไหมนะครับมันก็ไม่ใหญ่นะครับเพราะเนื่องจากว่าเจ้าตัวสเต็ปมอเตอร์นั้นเนี่ยนะครับมันเหมือนกับว่ามันโยกตามกันได้นิดหน่อยนั่นเองนะครับเพราะว่ามันถูกยึดเอาไว้อยู่กับตัว anti vibration ทั้ง2ข้างนั่นเองนะครับเพราะว่าตัว anti vibration ตัวนี้เนี่ยนะครับตรงกลางเขาเป็นยางนั่นเองนะครับพอเขาเป็นยางเขาก็สามารถที่จะโยกได้นั่นเองนะครับพอเราติดเอาไว้2ข้างนะครับพอข้างนี้โยกนะครับอีกข้างหนึ่งก็จะโยกตามนะครับก็เป็นผลทำให้งานของเราไม่เรียบเนียนเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับอันนี้คือในส่วนของตัวสเต็ปมอเตอร์นะครับต่อมาสเต็ปมอเตอร์เราพูดถึงกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตัวต่อมานะครับที่ผมจะพูดถึงก็คือพูเล่ไอเดิลนะครับถามว่าพูเล่ไอเดิลคืออะไรนะครับพูเล่ไอเดิลนะครับก็จะเป็นลักษณะพูเล่นะครับโฟกัสเรียบร้อยนะครับลักษณะจะเป็นพูเล่ที่มีลูกปืนอยู่ตรงกลางนะครับเดี๋ยวนี้ก็ในเว็บออนไลน์ก็จะมีขายกันอยู่เยอะนะครับเพราะว่าเจ้าพูเล่ที่มีรูตรงกลางตรงนี้นะครับจะใช้ได้ดีกว่าลูกปืนธรรมดานั่นเองนะครับโดยปกติแล้วนะครับในเครื่อง 3D printer นะครับในการติดแกน X หรือว่าแกน Y นั้นเนี่ยนะครับอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นลูกปืนนะครับถามว่าลูกปืนธรรมดาใช้ได้ไหมนะครับก็ใช้ได้นะครับแต่สำหรับผมนั้นเนี่ยนะครับการใช้พูเล่ไอเดิลนะครับมันจะดีกว่าเหมือนกับว่ามันช่วยล็อกนะครับตัวสายพานนะครับให้อยู่ในร่องได้เช่นเดียวกันนะครับก็ถ้าท่านใดมีงบก็ซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้นะครับแล้วแต่อันนี้คือในความคิดส่วนตัวของผมนะครับเพราะว่ามันดีกว่าเพราะว่ามันมีร่องที่เอาไว้ล็อกสายพานด้วยนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับผมก็ได้นำไปใช้กับในเครื่อง 3D printer นะครับเพราะว่าเป็นของที่ผมสั่งผิดมานะครับแต่มันก็ใช้ได้ก็เลยใช้ไปนั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นของตัว 3D printer เองนั้นเนี่ยนะครับเขาก็จะเป็นลูกเล็กๆนะครับเท่าตัวพูเล่เท่านี้เลยนะครับเป็นพูเล่ที่มีลูกปืนวิ่งฟรีนะครับในที่นี้นะครับก็ผมก็ในระบบการขับเคลื่อนนะครับผมก็ใช้เป็นเจ้าพูเล่ไอเดิลนั่นเองนะครับแต่ถ้าท่านใดไม่มีท่านบอกว่าท่านใช้ลูกปืนดีอยู่แล้วก็ใช้ได้ตามปกตินะครับอันนี้ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าในเครื่องปรินเตอร์เอกสารโดยทั่วไปนะครับถ้าเราแกะเครื่องปรินเตอร์ออกมานะครับเขาก็จะใช้เป็นลักษณะพูเล่ที่เป็นเรียบๆนะครับเป็นลักษณะคล้ายๆลูกปืนนั่นเองนะครับมันก็ไม่มีผลอะไรนะครับแต่อันนี้เป็นเขาเรียกว่าความคิดส่วนตัวนะครับต่อมานะครับ
ตัวนะครับ TL Smooth นะครับก็อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าเจ้าตัว TL Smooth นี้เนี่ยนะครับก็มีการสั่นสะเทือนนะครับแล้วก็ได้เปิดคลิปของคุณ Mega Making ไปให้ดูแล้วนะครับก็จะสามารถลดแรงสั่นสะเทือนนะครับจากบอร์ด DRV 8825ได้นั่นเองนะครับซึ่งในที่นี้นะครับผมก็ยังไม่ได้ทำการทดลองนะครับก็คือในที่นี้เนี่ยผมจะลองปริ้นงานชิ้นใหญ่ๆดูนะครับว่างานรอยมันลดไหมนะครับแต่จากที่ผมได้ลองมานั้นเนี่ยนะครับงานชิ้นเล็กนะครับรอยมันยังไม่หายไปเลยแล้วงานชิ้นใหญ่มันจะหายไปได้เยี่ยงไรนะครับเดี๋ยวผมก็จะลองทำดูใหม่นะครับว่ามันจะดีขึ้นหรือไม่นั่นเองนะครับถ้าได้ยังไงแล้วนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวจะมารายงานผลให้ฟังกันต่อมานะครับพูดถึงตัว Hot End นะครับหลายท่านอาจจะงงเฮ้ย Hot End ไปเกี่ยวอะไรกับแรงสั่นสะเทือนนะครับตัว Hot End ไม่เกี่ยวนะครับแต่เกี่ยวคือที่ตัวพัดลมนั่นเองนะครับซึ่งพัดลมนะครับที่ใช้ในตัว Hot End โดยส่วนใหญ่ทั่วไปนะครับของ ETD เขาก็จะเป็นพัดลมแบบนี้นั่นเองนะครับก็ลักษณะการใส่นะครับก็จะใส่เข้าไปแบบนี้นั่นเองนะครับถ้าสังเกตเห็นนะครับเขาจะโยกได้เคลื่อนที่ได้นะครับบางอันใส่แล้วก็จะคับก็จะแน่นนะครับก็ต้องดูกันดีๆนะครับว่าเป็นของ ETD เวอร์ชัน5หรือเวอร์ชัน6นะครับถามว่า ETD เวอร์ชัน5นั้นเนี่ยนะครับเป็นยังไงนะครับ ETD เวอร์ชัน5นั้นเนี่ยนะครับเขาก็จะเป็นตัว Heat Sink ที่มีขนาดใหญ่นั่นเองนะครับก็จะใหญ่ๆไซส์จัมโบ้นะครับแต่ของพวกนี้เป็นของ Copy นะครับตัวนี้เป็นของ ETD แท้นะครับแล้วก็พัดลมของแท้นะครับแต่พัดลมนะครับถ้าให้สังเกตให้ดีนะครับอันนี้ผมขอโฟกัสนิดนึงตัวพัดลมนะครับเขาจะโยกได้นั่นเองนะครับพอเวลาเขาทำงานนะครับเขาก็จะเกิดแรงสั่นสะเทือนนะครับเดี๋ยวผมจะลองต่อไฟให้ทุกท่านดูกันนะครับในที่นี้ขอจ่ายไฟให้กับตัวพัดลมก่อนนะครับถ้าสังเกตนะครับแค่เสียบเฉยๆก็มีเสียงแล้วนะครับเสียงตรงนี้ก็มาจากแรงสั่นสะเทือนนั่นเองนะครับถ้าเราพัดลมตรงนี้ต้องเปิดเอาไว้อยู่ตลอดเวลาแล้วนะครับถ้าเครื่องของท่านนะครับลองสังเกตดูนะครับพอเวลาเปิดพัดลมแล้วนั้นเนี่ยนะครับเอามือไปแตะที่ปลายนอยเซลนะครับท่านสามารถรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนได้มากน้อยขนาดไหนนั่นเองนะครับก็ลองดูนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในการติดตั้งพัดลมตรงนี้เนี่ยนะครับตัวพัดลมผมบอกเลยว่าพัดลมจำเป็นที่จะต้องเป็นยี่ห้อดีๆนะครับเพื่อป้องกันแรงสั่นสะเทือนที่มันจะเกิดขึ้นหรือบางท่านบอกว่าถ้างั้นผมถอดพัดลมออกนะครับหัวจะได้นิ่งแต่นำพัดลมนะครับไปติดจากอุปกรณ์ตัวอื่นเอาแทนนะครับแล้วก็เป่ามานะครับยกตัวอย่างเช่นอาจจะติดกับในตัวระบบการเคลื่อนที่ที่เอาไว้ยึดกับตัวหัวนั่นเองนะครับเพราะว่าพัดลมตรงนี้นะครับสามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนได้มากอยู่เลยนะครับถ้าลองสังเกตดูนะครับเสียงเขาก็จะมีนะครับเพราะฉะนั้นบางท่านอาจจะหยอดกาวยึดซิลิโคนนะครับก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับเพื่อเป็นการยึดให้มันมั่นคงนะครับแล้วก็ลดแรงสั่นสะเทือนที่จะเกิดขึ้นได้นั่นเองนะครับเพราะว่าในตอนที่เขาปิ้นงานอยู่นั้นเนี่ยนะครับแกนมันก็จะมีการเคลื่อนที่อยู่แล้วนะครับบางทีมันอาจจะมีการกระชากของพัดลมตรงนี้ได้นั่นเองนะครับถ้าในกรณีที่พัดลมนะครับติดหรือยึดไม่สนิทแบบนี้นั่นเองนะครับในที่นี้นะครับก็หมดแล้วนะครับเรื่องของแรงสั่นสะเทือนนะครับเพราะว่าเครื่องผมตอนนี้นั้นเนี่ยนะครับก็ได้ทำการถอดพัดลมแบบนี้ออกไปแล้วนะครับแล้วก็ใช้เป็นการยึดนะครับยกตัวอย่างนะครับก็เป็นการยึดแบบนี้นะครับแล้วก็เป่าไปที่ตัวหัวฉีดโดยตรงเลยนั่นเองนะครับเพราะว่ามันจะช่วยลดแรงสั่นสะเทือนโดยตรงนะครับให้กับตัวหัวฉีดได้นั่นเองนะครับในที่นี้นะครับก็ในคลิปนี้ก็คงจะหมดแล้วนะครับในที่นี้เดี๋ยวผมขอถอดพัดลมออกก่อนนะครับเรื่องของแรงสั่นสะเทือนนะครับก็คงจะหมดที่เพียงเท่านี้แล้วนะครับก็ให้ท่านลองไปเช็คเรื่องของการสั่นสะเทือนการยึดความแน่นหนาของแมคานิกของเครื่องท่านดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเพราะว่าสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่า
ผลที่ตามมานั้นเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ชิ้นงานที่เราปริ้นออกมานั้นเนี่ยนะครับมีความเรียบเนียนสวยงามได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ความเรียบเนียนนั้นเนี่ยนะครับมันเกิดได้หลายปัจจัยมากๆนะครับยกตัวอย่างเช่นปัจจัยทั้งแมคานิกทั้งอิเล็กทรอนิกส์นะครับทางด้านฮาร์ดแวร์หัวฉีดนะครับทางด้านเส้นลวดทางด้านการปริ้นนอกออกในปริ้นในออกนอกนะครับมันผสานหลายๆปัญหาเข้าด้วยกันนะครับถ้าเราแก้ได้อย่างน้อยสักปัญหาหรือ2ปัญหานั้นเนี่ยนะครับมันก็จะช่วยให้ตัวชิ้นงานที่เราปริ้นออกมานั้นเนี่ยดีขึ้นได้ตามลำดับนั้นเองนะครับและถ้าเราสามารถแก้ไขได้หมดนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะได้งานที่เรียบเนียนสวยนั่นเองนะครับในคลิปนี้นะครับก็คงไม่มีอะไรมากนะครับก็แรงสั่นสะเทือนนะครับก็คงจะเป็นคลิปสุดท้ายเกี่ยวกับฮาร์ดแวร์ของเครื่อง 3D printer นะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเรื่องของฮาร์ดแวร์ 3D printer นั้นเนี่ยนะครับผมจะทำคลิปก็ต่อเมื่อมีปัญหาจากทางท่านผู้ชมนะครับเข้ามาหรือว่าถ้าผมทำได้ผมก็จะทำให้นะครับถ้าผมทำไม่ได้นั้นเนี่ยผมก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับตอนนี้ผมก็ได้ติดเรื่องของการทำเจ้าตัวแลมป์ทาวเวอร์นะครับแลมป์ทาวเวอร์ก็คือเสาไฟที่เอาไว้บอกสถานะนั่นเองนะครับกับคุณสมชาย BS2 เพียงอีกอย่างเดียวนะครับแล้วต่อไปนะครับผมก็จะไปทำการรีวิวตัวซอฟต์แวร์ Simplify 3D ของผมเองนะครับแล้วก็ทำการรีวิวเจ้าตัวซอฟต์แวร์นะครับ Photo to Mesh นะครับที่ผมได้ทำการซื้อมาใช้นั่นเองนะครับว่าเป็นยังไงแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นในส่วนเรื่องของการเซตค่าต่างๆนะครับในส่วนของตัวซอฟต์แวร์สไลเซอร์นะครับซึ่งผมใช้ตัว Simplify 3D นะครับเดี๋ยวเราจะค่อยมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ขอได้รับความขอบคุณนะครับจากผมนายแมนกูประดิษฐ์นะครับก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรยังไงก็ติดตามรับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงลากันไปก่อนนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบาย